โอ้โหเห็นคลิปแล้วน่ากลัวครับทุกคนตอนนี้น้ำท่วมประเทศลาวหนักสุดนะครับเนาะคือคนลาวเจอวิกฤตน้ำท่วมหนักสุดในรอบหลายปีนะครับผมเนื่องจากพายุเข้านะครับเนาะพายุเข้าลาวทางตอนเหนือนะครับเนาะทำให้น้ำท่วมบ้านเรือนพ่อแม่ประชาชนที่อยู่อ่าในเขตนั้นนะครับที่เจอพายุเข้านะครับเนาะไปมาลำบากนะครับเนาะขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเนาะถ้าเกิดใครสะดวกก็ไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับยังไงก็ส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ประเทศลาวที่เจอวิกฤตน้ำท่วมหนักนะครับเนาะให้ทุกคนปลอดภัยนะครับอย่าได้มีใครเป็นอันตรายเลยนะครับผมเนาะส่งกำลังใจไปให้นะครับผมเอ้ยขอความช่วยเหลือเด้อออกไปไหนแล้วอยู่เทิงหลังคาเด้อไปมีเรือมีหนังซอยเด้อเอ้ยอากาศสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องของฝ่ายเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้กะพอๆกับบ่าวเจอวนาแนลเส้นเก่าเส้นเคยครับพี่น้องเนาะฝากทักทายสบายดีพ่อพี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวนะครับเนาะฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนำกันแล้วกันเลยครับเนาะพี่น้องก่อนที่จะไปรับฟังรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเจอในการเฮ็ดคลิปนี้เด้อพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจให้พ่อพี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวนะครับเนาะที่เจอวิกฤตน้ำท่วมหนักสุดในตอนนี้นะครับผมเนาะเนื่องจากพายุเขานะครับพี่น้องเนาะเออผมเห็นคลิปเดี๋ยวผมเป็นระยะนะครับพี่น้องเห็นคลิปแล้วน่ากลัวนะครับทุกคนเนาะภัยพิบัติทางธรรมชาตินี่คืออันตรายสุดนะครับผมอันนี้คือน้ำท่วมนะครับเนาะน้ำท่วมบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ อยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาวนะครับพี่น้องเนาะเป็นไรก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวนะครับที่เจอวิกฤตน้ำท่วมปลอดภัยทุกคนนะครับเนาะพร้อมแรงพร้อมใจกันนะครับพี่น้องพร้อมแรงพร้อมใจกันช่วยเหลือนะครับเนาะพ่อพี่น้องที่ประสบภัยนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ใหญ่สุดเลยก็ว่าไหลนะครับผมเป็นครั้งที่ เฮ็ดให้เกิดความเสียหายหลายสุดเลยก็ว่าหลายนะครับพี่น้องน้ำท่วมหนักพี่น้องเอ้ยถ้าเกิดว่าผู้ใดมีจิตใจดีนะครับผมเนาะอยากเข้าไปช่วยเหลือก็ยินดีนะครับพี่น้องเนาะหรือว่าพ่อพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเนาะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยก็ถือว่าเป็นการดีนะครับเนาะเพราะว่าในยามที่คนเฮาลำบากนะครับพี่น้องในยามที่คนบ้านเดียวกันนะครับเนาะลำบากสิ่งที่พ่อช่วยเหลือไหลก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับพี่น้องเนาะอย่าถิ่มกันนะครับหักแพงกันไว้นะครับผมเนาะคือคำสุภาษิตหรือว่าคำแต่โบราณเพิ่นเว้านะครับผมหักสามัคคีกันไว้นะครับพี่น้องคือข้าวเหนียวหนึ่งไม้ยาสูบเพศแตกหมางคือน้ำถือข้าวเหนียวนะครับพี่น้องเนาะก็คือตอนนี้แหละครับเนาะตอนนี้แหละครับเป็นบทพิสูจน์ของความจริงใจหรือว่าความ เป็นห่วงเป็นใยนะครับจากพี่น้องเฮานะครับเนาะเขาไปช่วยเหลือกันนะครับพี่น้องเนาะผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผมเขาต้องการความช่วยเหลือบ่ว่าจะเป็นเขาวน้ำท่วมป่านะครับข้าวสารอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะครับผมเนาะหรือว่าจะมีอีกหลายคนเนาะที่ติดอยู่ในบ้านนะครับผมที่บ่ทันสามารถออกจากพื้นที่น้ำท่วมไหลนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนที่เขาไปช่วยเหลือ เบิ่งแย่งกันให้ทั่วถึงนะครับผมเนาะสำหรับพ่อพี่น้องที่บ่มีโอกาสที่จะได้ไปช่วยเหลือนะครับเนาะถ้าได้เห็นข่าวๆนะครับเนาะว่าผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านโลกออนไลน์ต่างๆนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นได้รับเปิดบริจาคนะครับผมเปิดบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับเนาะช่วยเหลือผู้ประสบภัย นะครับผมเนาะก็ร่วมแรงร่วมใจกันผู้เล็กผู้น้อยนะครับพี่น้องเนาะถึงจะบ่หลายแต่ว่าหลายคนช่วยกันก็คือหลายนะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่น่าตกใจนะครับเนาะในการน่าสงสารพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยนะครับน้ำท่วมพ่อแม่พี่น้องเฮาที่
เป็นคนลาวอาศัยอยู่ในต่างประเทศหรือว่าอาศัยที่ประเทศไทยมาทำงานที่ประเทศไทยถ้าเกิดว่าได้เห็นคลิปเนาะผ่านโลกออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลต่างๆนะครับเนาะอยากความช่วยเหลือนะครับก็บริจาคไหลนะครับผมเนาะทางอ่าธนาคารเนาะธนาคารเพิ่นได้เอายอดบริจาคนี่ขึ้นมานะครับผมเนาะตั้งยอดบริจาคนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับเนาะ และหวังว่า การที่เขาไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยนะครับเนาะขอให้ทุกคนก็ระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะอันนี้คือความเป็นห่วงเป็นใยจากคนลาวนำกันนะครับพี่น้องเนาะผมก็บ่ได้ไปซอยหรอกนะครับพี่น้องก็ขอส่งกำลังใจให้เนาะขอส่งแรงใจให้พี่น้องสู้ๆนะครับผมเนาะเพราะว่าผมก็มาทำงานที่ประเทศไทยนะครับพี่น้องผมก็บ่ได้อยู่ลาวนะครับเนาะถ้าเกิดเป็นไปได้ก็บริจาคนะครับเนาะบริจาคช่วยเหลือกันนะครับผมบ่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเครื่องนึ่งห่มมาม่าต่างๆนะครับเนาะพอที่จะประทังชีวิตไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือหนักสุดนะครับเพราะว่าพายุเข้าตลอดนะครับผมเนาะบ่ฮู้ว่าตอนใดพายุจะเบิดนะครับพี่น้องเนาะเลยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องหั่น ที่อยู่ในพื้นที่นะครับผมต้องเสี่ยงนะครับเนาะเสี่ยงชีวิตนะครับพี่น้องมันบ่แม่นเรื่องธรรมดานะครับมันคือเรื่องใหญ่นะครับเนาะอ่ามันคือเรื่องใหญ่นะครับเนาะก็ขอแสดงความเสียใจนะครับเนาะผู้ที่สูญเสียทรัพย์สินนะครับเนาะที่ถูกน้ำท่วมหรือว่าน้ำพัดไปนะครับบ่ว่าจะเป็นรถรางนะครับผมเงินทองสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับเนาะขอแสดงความเสียใจนะครับผมและก็ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะครับเนาะนำพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยกันแล้วกันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับพี่น้องฝากไปให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวที่ประสบภัยวิกฤตน้ำท่วมนะครับเนาะเนื่องจากว่าพายุเขาคือผมเบาแล้วครับพี่น้องเนาะคือน้ำท่วมหนักสุดเลยพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะผมก็มาแจ้งเรื่องราวข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องรับรู้นะครับผมเนาะผู้ที่บ่ทันได้เห็นข่าวสารว่าเป็นแนวไรเนาะถ้าเกิดว่าผมเว้าหรือว่าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพอกันใหม่สุดท้ายนี่บ่าวเจอก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ